ฉันก็เลยกดเบอร์โทรไปแบบไม่ตั้งใจเท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องเปล่าจะหากตรงนั้นไม่มีใครฉันพร้อมจะไปนี่คือที่ฝนโปรยลงมาอากาศชื้นและคืนนี้ดูวันหนาวและแบบนี้ตอนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอก็มาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบาย